เล่ห์จราชนตอนที่10พ่อฉันไม่มีทางเป็นอะไรตอนนี้เขาอยู่เซี่ยงไฮ้คนเดียวจะเกิดเรื่องได้ยังไงพวกคุณเป็นคนเลวพวกคุณหลอกฉันพวกคุณต้องหลอกฉันแน่ๆพ่อของฉันจะไม่เป็นอะไรไม่มีทางเป็นเรื่องจริงแน่พวกคุณหลอกฉันมีลันคุณต้องเข้มแข็งนะสภาพของคุณตอนนี้ถ้าวิญญาณพ่อคุณรู้เข้าเขาจะไม่สบายใจนะไส้ศึกคนนี้เคลื่อนไหวเร็วจริงๆ พวกเราเพิ่งหาตัวตนที่แท้จริงของปาเกอร์กับเบาะแสของหงเซินพบ คนญี่ปุ่นก็ส่งนักฆ่าไปแล้ว บางครั้งก็ไม่ใช่เพราะไส้ศึกเก่งหรอก เป็นเพราะพวกเราเก็บความลับได้ไม่ดีพอ ขอโทษค่ะอาจารย์ ฉันประมาทเอง แต่จากที่คนญี่ปุ่นรีบร้อนจะกำจัดหงเซิน เจ้าเด็กคนนี้น่าจะไม่ใช่ศัตรูของพวกเรา แต่ทำไมคนญี่ปุ่นถึงรีบร้อนจะฆ่าเขาขนาดนี้ ในมือเขามีอะไรทำให้ญี่ปุ่นหวาดกลัวหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาสามารถหาฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์ได้ ในมือเขามีเบาะแสค่ะ มิน่าล่ะ เขาจะติดต่อมาอีกเมื่อไหร่ รอพวกเรายกเลิกการไล่ล่าเขา กับยกเลิกจับตาดูตระกูลหวินค่ะ สำหรับพวกเราแล้วความกดดันทุกด้านมันสูงมาก สุดท้ายพวกเราจะต้องประนีประนอม แต่พอคนอื่นข่มขู่พวกเราก็ต้องยอมรับ ถ้าแพร่ออกไปหน่วยข่าวกรองทหารของเราก็จะเสียหน้า อาจารย์วางใจได้ค่ะ ฉันจะหาวิธีให้หวินหงเซินออกมา ห้องดับจิตพ่อคะต่อไปก็เหลือแค่หนูที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว หนูกลัวพ่อตื่นสิพ่อตื่นได้ไหมพ่อคะพ่อตื่นขึ้นมาสิพ่อตื่นขึ้นมาได้ไหมพ่อตื่นสิพ่อตื่นสิพ่อพ่อตื่นสิ หลี่เหลียงหายไปประมาณ20นาทีหลิวเฉิงต้องหายไป15นาทีหวีเผิงหายตัวไปครึ่งชั่วโมงในช่วงที่พวกเขาหายตัวไปหวินหงเซินกับหวินหงฉีก็ถูกขวางบนถนนเต๋อหยางตอนนี้ยังตัดสินไม่ได้ว่าใครคือไส้ศึกขอโทษนะครับหัวหน้าผมบกพร่องในหน้าที่เอง ไม่ใช่นายบกพร่อง แต่นายใจร้อนเกินไป
ตั้งแต่นายจับตาดู3 คนนี้ นายก็รีบร้อนเข้าใกล้พวกเขาจะไม่สังเกตเห็นเลยพอเขาสังเกตเห็นนายก็จะเป็นฝ่ายตั้งรับ คุณพูดถูกครับ ฉันรู้ว่านายโทษตัวเองที่ชีหวนจื้อหนีไป แต่เรื่องนี้ก็โทษนายทั้งหมดไม่ได้ ฉันก็มีส่วนรับผิดชอบ ยิ่งเป็นเวลาแบบนี้ พวกเรายิ่งต้องใจเย็น ห้ามใจร้อน ดูเหมือนว่าไส้ศึกคนนี้จะร้ายกว่าที่พวกเราคิดซะอีก ส่งถึงบ้านแล้ว คราวนี้เป็นไงล่ะ ไม่มีที่ซุกหัวนอนแถมบ้านก็กลับไม่ได้ นายว่าพวกเราควรไปที่ไหนดี ตอนนี้มีแค่ที่เดียวที่ไปได้ เชิญเข้ามาค่ะ อาหยาง อ๋อ รีบพักผ่อนกันซะนะ คุณชายทั้งสอง เชิญทางนี้ค่ะ ครับ เชิญทางนี้ ปฏิบัติการสกายเน็ตมู่จือ ฉันเอ่ยปากไม่ได้จริง ๆ เข้ามาเถอะ อาหยาง อ๋อ ว่าไงหงเซิน มา นั่งเถอะ ทำไม ยังไม่นอนอีกเหรอ นอนไม่หลับครับ อาหยาง พ่อผมเคยพูดถึงจือเจ๋กับคุณไหม ฉันรู้จักคนคนนี้ คืนที่จือเจ๋ตาย ผมได้เจอสิ่งหนึ่ง ในตู้เก็บของครับ จดหมายจากบ้านที่ประหลาดมากฉบับหนึ่ง อารู้ได้ยังไง ระหว่างฉันกับพ่อของนายมีข้อตกลงกัน ซึ่งก็คือ ระหว่างเรา2 คนไม่ว่าใคร ถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝัน ก็จะฝากเรื่องที่เหลือไว้กับอีกฝ่าย พ่อของนายเตรียมการไว้นานแล้วก็เลยบอกทุกอย่างกับฉัน พ่อผมทำอะไรรอบคอบมาตลอด ตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะผมเลือดเลือน คิดว่าสามารถจัดการเองได้ทุกเรื่อง หงเซิน นายยังเด็ก พ่อของนายก็เคยผ่านช่วงเวลานี้มาเหมือนกัน แต่ว่าอาหยางครับ มีเรื่องหนึ่งทำไมพ่อผมถึงบอกสถานการณ์ของปาเกอร์กับคนฝรั่งเศส เรื่องนี้ผมไม่เข้าใจเลย พ่อของนายสะกดรอยตามคุณอูมา5 ปี แต่5 ปีมานี้ไม่มีเบาะแสเลยสักนิด ช่วงนี้คุณอูกลับปรากฏตัวกระทันหัน พ่อของนายเลยสงสัยว่า คุณอูจะต้องวางแผนร้าย และเป็นแผนร้ายที่ใหญ่มากแน่ๆแต่เรื่องเกิดขึ้นกระทันหัน ข้อมูลที่พ่อนายได้รับ มันกลับน้อยมาก เขาไม่แน่ใจว่าแผนร้ายนี้คืออะไรกันแน่ ดังนั้นเขาก็เอาข้อมูลนี้ไปบอกกับคนฝรั่งเศส อยากยืมมือของคนฝรั่งเศสมาอย่างเชิงปฏิกิริยาของคนญี่ปุ่น ปฏิกิริยาของคนญี่ปุ่น ก็จะเป็นการคาดเดาขั้นต่อไปของพ่อผม ถ้าไม่ใช่เพราะผม พ่อผมก็คงไม่ตาย บางทีแผนร้ายนั่นอาจถูกทำลายไปแล้ ห ว งเซินฆาตกรตัวจริงที่ฆ่ามู่จือ คือคนญี่ปุ่นกับคุณอู อย่าทำให้ตัวเองลำบากใจอีกเลยฮะ อาหยางผมเข้าใจครับ โทษตัวเองไปก็ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้ คือทำภารกิจให้สำเร็จแทนพ่อ เดินเส้นทางที่ เขายังเดินไม่จบ เมื่อกี้อาหลบหน้าผม มีเรื่องลำบากใจที่ไม่กล้าพูดกับผมใช่ไหม หรือว่าอาคาดการณ์ได้แล้วว่า คุณอู๋จะซ่อนตัวอยู่ที่หน่วยข่าวกรองทหาร อาหยาง แผนที่ดีที่สุดในตอนนี้ ผมต้องเข้าหน่วยข่าวกรองทหาร หาฆาตกรตัวจริง อาหยาง
ผมรู้ว่าอาเป็นห่วงความปลอดภัยของผม แต่สถานการณ์ขับขัน ตอนนี้ผมเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด ดังนั้นอาถึงไม่กล้าเอ่ยปากใช่ไหม นายอยู่ในเกมแล้ว อีกทั้งยังได้สมุดรหัสมา ดังนั้นคนนั้นจึงจับตาดูนายอยู่นานแล้ว ถูกต้อง นายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดจริง ๆ แต่นายเพิ่งกลับมาจากฉางซา ในระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ นายถูกรอบสังหารมา2 ครั้งแล้ว ฉันหักใจทำแบบนั้นไม่ได้จริง แต่ต่อให้อันตรายแค่นั้น ก็ต้องมีคนไปทำ ผมตัดสินใจแล้ว ๆ หงเซิน ฉันขอขอบคุณนายแทนชาวบ้านในฉางซาด้วย ขอบคุณจริง อาหยาน ผมเป็นคนจีนครับ ๆ เด็กดี นั่งเถอะ นี่คือสิ่งที่พ่อของนายได้มอบให้ฉัน ถ้านายว่าง ก็ดูซะนะ ข้อมูลที่พ่อนายจะให้ฉัน อยู่ในนี้หมดแล้ว จริงสิ การแปลสมุดรหัสของปาเกอร์มีเบาะแสหรือยัง ยังเลยครับ แต่อาวางใจได้ ผมจะพยายามเร่งไขรหัส ฉันรู้ทำแบบนี้ทำให้นายลำบากมาก แต่เรื่องมันเร่งด่วน นายจะต้องทำอย่างสุดความสามารถ ครับ พ่อ ผมจะถอดรหัสข้อมูลของปาเกอร์พ่อช่วยผมหน่อย เขาแค่สร้างเขาวงกฏเพียงแค่แยกแยะทิศทางให้ชัดเจน แกก็สามารถเดินออกมาได้ แต่ว่าพ่อครับ ตอนนี้ผมหลงทางแล้ว ผมหาทิศทางไม่เจอ งั้นก็เปลี่ยนมุมมองความคิด อย่างเช่นใบไม้1 ใบ แกอยากจะซ่อนมันไว้ วิธีที่ดีที่สุดคืออะไร ซ่อนใบไม้เหรอ วิธีที่ดีที่สุดในการซ่อนใบไม้ก็คือ เราต้องซ่อนใบไม้นี้ไว้ในป่า หนังสือเล่มนั้นในมือแกก็คือป่าผืนหนึ่ง รหัสลับก็คือใบไม้ที่ถูกซ่อนเอาไว้ หามันออกมา เธอไม่ต้องรีบมาทำงานก็ได้ อยู่บ้านพักผ่อนเยอะๆ รอให้สบายใจแล้วค่อยมาใหม่ ฉันไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว พอเงียบลง ฉันก็จะนึกถึงพ่อ แม่ คุณย่า แล้วก็น้องชาย
ได้ ถ้าเธอไม่อยากอยู่คนเดียว ก็มาโรงพยาบาล มีคนอยู่เป็นเพื่อนเธอเยอะเลย ไม่มีปัญหาหรอก ขอบคุณค่ะหัวหน้า คุณมีหลาน เจอกันอีกแล้ว หัวหน้าเหวินคุณมาหาฉันมีธุระอะไร กรุณาไปกับพวกเราด้วยค่ะ หัวหน้าคะ ที่นี่โรงพยาบาลทหาร ถ้าคุณอยากพาใครไป ต้องขออนุญาตจากผอ พวกเรากำลังตรวจสอบสาเหตุการตายของพ่อมีหลาน มีหลายปัญหาที่ต้องทำความเข้าใจกับเธอ แต่คุณก็ไม่อาจ หัวหน้าพยาบาล ฉันยินดีให้ความร่วมมือ วินหงฉีบอกว่า พ่อของฉันถูกคนฆ่าตาย ฉันต้องหาฆาตกรที่ฆ่าเขาให้ได้ และแก้แค้นแทนเขา หัวหน้าเหวินฉันยินดีให้ความร่วมมือค่ะ ขอแค่หาฆาตกรที่ฆ่าพ่อได้ แก้แค้นแทนเขา ให้ทำอะไรฉันก็ยอม พาตัวไป รถคงเหวินเย่หมิง วินหงเซินรู้ว่าหวนเย่หมิงตรวจสอบหมีหลานเป็นขั้นตอนปกติ ถ้าเป็นเขาก็จะทำเช่นนี้เหมือนกันหมีหลานดูแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีช่องโหว่แต่จุดที่น่าสงสัยที่สุดของเธอก็คือปรากฏตัวอย่างเหมาะเจาะและอยู่ข้างกายของเขา อีกอย่างเธอยังเป็นลูกสาวของปาเกอพอดี จุดนี้ไม่ใช่ว่าวินหงเซินไม่เคยสงสัยเขาตัดสินใจให้เวลาหวนเย่หมิง2 ชั่วโมงเพราะเขาเชื่อมั่นว่าถ้ามีหลานบริสุทธิ์ การที่หวนเย่หมิงร้องไห้เพื่อเด็กกำพร้าในบ้านเด็กกำพร้าเธอก็ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ โทรหาลูกน้องของวินหงฉี บอกเขาว่า พวกเราจับมีหลานมาแล้ว ค่ะ เสี่ยวเตา มาแล้วเหรอ สหายกังจือ เรื่องที่ฉันฝากนายจัดการไปถึงไหนแล้ว แล้วจัดการแล้ววางใจเถอะ ลำบากแล้วเนอะ พวกเราอยู่บ้านอาหยาง หน่วยข่าวกรองไม่กล้าคุกคามอย่างเปิดเผย มีเรื่องอะไรบอกต่อหน้าได้ อะไรนะ คนของหน่วยข่าวกรองพาหมีหลานไปแล้วไอ้คนสารเลวไอ้พวกสตีฟันเฟือน หวนเย่หมิงตั้งใจให้เสี่ยวเตามาบอกฉัน เธอกำลังบังคับฉัน เธออยากรู้ว่าฆาตกรที่ฆ่าปาเกอคือใคร เซียวเซินพวกเขาจับหมีหลานไปตั้งแต่เมื่อไหรจับตัวไปนานแค่ไหนแล้ว ตอนที่ไปโรงพยาบาล นายบ้าไปแล้วเหรอ แล้วนายมองฉันทำไม คุณชายใหญ่อย่าเพิ่งร้อนใจได้ไหม เซียวเซินน่าจะดูเย่หมิงพาหมีหลานไปต่อหน้าต่อตาเฉยๆเลยหน่วยข่าวกรองไปที่แบบไหน มันโหดร้ายมากนะ เสี่ยวเตานายไปรอข้างล่าง คุณชายทั้งสอง มีเรื่องอะไรปรึกษากันดีๆ อย่าทะเลาะกันนะครับ วางใจเถอะไม่ทะเลาะ พี่ฟังผมอธิบายก่อน หยุด ถ้านายจะพูดเรื่องแผนร้ายพวกนั้นกับฉันก็รีบหยุดซะ มีหลานเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีมาก เกี่ยวอะไรกับเรื่องไร้สาระของนาย มันเกี่ยวอะไรกับเธอ เธอช่วยเราไว้นะ เธอเคยเสี่ยงชีวิตช่วยพวกเรา นายสงสัยเธอก็ช่างเถอะ ตอนนี้นายเห็นคนจะตายแล้วยังไม่ช่วยอีก นี่เป็นแค่ขั้นตอนการตรวจสอบปกติ เธอไม่มีอันตรายหรอก ไม่มีอันตราย แล้วอะไรคือมี ฮะ ขอแค่ไม่ตายก็ไม่มีอันตรายแล้วเหรอ พี่มีสติหน่อยสิ ฉันมีสติเว้ยในทำฉันผิดหวังมากนะ พี่จะไปไหน ฉันจะไปช่วยเธอ ไปไม่ได้ ทำไม ถ้าพี่อยากให้ผมตาย งั้นพี่ไปเถอะ
ทำไมถึงซ่อนหวินหงเซินกับหวินหงฉีไว้ที่บ้านคุณ ทำไมถึงซ่อนหวินหงเซินกับหวินหงฉีไว้ที่บ้านคุณ ฉันเห็นพวกเขาไม่มีที่ไป ก็เลยให้พวกเขาอยู่บ้านฉัน คุณรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าพ่อคุณตายแล้ว เมื่อวาน มีคนจะฆ่าวินหงเซินกับวินหงฉี พวกเราหนีออกมาด้วยกัน วินหงฉีเป็นคนบอกฉัน หลังจากที่พ่อคุณกลับมาเคยติดต่อคุณไหม ไม่เคย ครั้งสุดท้ายที่คุณเจอพ่อคุณคือเมื่อไหร่ ปีที่แล้ว ประมาณเดือนมีนาคม นายพูดให้ชัดๆสิทำไมการที่ฉันไปช่วยมีหลานก็จะเป็นการฆ่านายฮะ พี่ใจเย็นและฟังผมนะ ที่เหวินเย่หมิงสงสัยหมีหลานเพราะเธอมีข้อมูล พี่ต้องให้เธอสืบให้ชัดเจน การช่วยหมีหลานออกมาโดยไม่สนใจอะไร นี่เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ถ้าพวกเขายังสงสัยหมีหลานแล้วก็ เขาก็จะเรียกตรวจสอบไปตลอด ครั้งนี้ไม่ได้ ครั้งหน้ายังมีครั้งต่อไป นอกจากพี่จะซ่อนหมีหลานไว้ไม่มีใครหาเจอ นายพูดต่อสิ ถ้าหมีหลานบริสุทธิ์ ครั้งนี้เป็นแค่การสอบถามตามปกติ อีกไม่นานก็จะปล่อยตัวออกมาเหวินเย่หมิงเป็นคนพาตัวไป ผมเชื่อว่าเย่หมิงจะไม่ทรมานเธอ ครั้งนี้พี่วางใจได้ ฉันพบว่า ตั้งแต่กลับมาท่าทีที่นายมีต่อเหวินเย่หมิงก็เปลี่ยนไปนะ นายมีสิทธิ์อะไร มารับประกันว่าเหวินเย่หมิงจะไม่ทำเรื่องพวกนั้น ต่อให้พี่ไม่เชื่อผมก็ควรจะเชื่ออาหยางสิ เขาตรวจสอบเหวินเย่หมิงแล้ว อาหยางเคยตรวจสอบเหวินเย่หมิงเลย ที่จริงผมไม่อยากให้พี่มายุ่ง เรื่องนี้ผมเห็นแก่ตัวเอง ผมไม่อยาก ขัดแย้งกับหน่วยข่าวกรองทางทหาร มันไม่เป็นผลดีต่อแผนขั้นต่อไปของผม คนญี่ปุ่นคิดแต่จะฆ่าผม ถ้าช่วงนี้ผมไปล่วงเกินต่อหน่วยข่าวกรองอีก ผมก็จะมีศัตรูทั้งหน้าและหลัง และผมก็จะจนมุม ฉันไม่เข้าใจจริงๆ มีหลานไปหาเรื่องใครมากันแน่สำหรับฉันแล้วมีหลานเป็นคนโชคร้าย เธอมีพ่อที่เป็นคนขายข่าวกรองบวกกับหวังดีที่ช่วยเราไว้ทำไมพวกนายถึงสงสัยเธอกันหมดล่ะ วันนั้นที่แถวร้านน้ำชาปัวหยาเพราะคุณช่วยหวินหงเซินกับหวินหงฉีถึงได้มาสายใช่ไหม ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะมีคนตาย ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะคะ ปฏิกิริยาและการแสดงของหมีหลานล้วนสอดคล้องกับท่าทางที่หมีหลานควรมี จู่ๆเธอก็ถูกทำร้ายจิตใจเพราะเรื่องพ่อ แล้วถูกนำตัวเข้าหน่วยข่าวกรองทหารอีก เธอเสียใจ โกรธ กลัว สิ้นหวัง พังทลาย แต่กลับแซงทำเป็นเข้มแข็ง เพราะเหตุผลที่พูดไม่ได้ สีหน้าน้ำเสียงแม้กระทั่งลมหายใจ ต่างก็ประจวบเหมาะขนาดนั้น ก็เหมือนกับที่เธอโผล่มาอยู่ข้างกายหวินหงเซินทำให้คนหาช่องโหว่ไม่ได้ แต่กลับไม่อาจสบายใจได้ ทำไมคุณต้องช่วยพวกเขา วินหงฉีเคยช่วยฉันไว้ ฉันคิดว่าพวกเขาไม่ใช่คนเลว เขาเคยช่วยคุณเมื่อไหร่ ไม่กี่วันก่อน พวกคุณรู้จักกันไม่นาน คุณกลับเรียกชื่อเขาตรงๆ แสดงว่าความสัมพันธ์ไม่ธรรมดา พูดมา พวกคุณเป็นอะไรกันแน่ ตอบคำถามฉันมา ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น คุณฆ่าฉันเถอะ ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว จัดการแผลให้เธอและดูแลเธอให้ดี อย่าให้เธอฆ่าตัวตาย ค่ะ มาดูก่อนจ้า สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ ที่จะจับหมีหลานไปก็จะมีอีกความหมายหนึ่ง เธออยากบังคับให้ผม ส่งตัวฆาตกรที่ฆ่าปาเกอออกมา พูดไปแล้ว มีหลานต้องมีเหตุเพศภัยก็เพราะเราสองคน แล้วนายคิดจะทำยังไง พูดยังไงก็ต้องพูดแน่นอน แต่ไม่ใช่วันนี้ พี่วางใจเธอ ผมรับมือได้แน่นอน อ
มีหลานเป็นยังไงบ้าง วางใจเธอ ฉันไม่ให้เธอตายหรอก ที่จริงไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ผมอยากร่วมมือกับพวกคุณจริง ที่คุณสะกดรอยตามฉันกับหัวหน้าแผนกหลิง ก็เพื่อสร้างพื้นฐานความร่วมมือในอนาคต ๆ พวกเราไม่จำเป็นต้องเอาแต่คิดเรื่องในอดีตเลย ที่สำคัญคืออนาคต ฉันไม่เชื่อคุณ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าฆาตกรที่ฆ่าปาเกอคือใคร คุณไม่ต้องหลอกผม ต่อไปผมต้องบอกคุณแน่นอน แต่วันนี้ไม่ได้ บอกคุณตามตรงแล้วกัน ผมไม่เพียงหาฆาตกรที่ฆ่าปาเกอได้ ผมยังได้ของในมือของปาเกอมาด้วย สมุดรหัสอยู่ในมือของผม เอามันออกมา เป็นไปไม่ได้ งั้นคุณอย่าคิดออกไปจากที่นี่เลย แล้วถ้าผมให้คุณจะกล้ารับไหม ภายในของพวกคุณไม่ปลอดภัย ผมถูกคนญี่ปุ่นลอบสังหารมา2 ครั้ง มันคือผลงานของไส้ศึกในสาขาพวกคุณ อย่าคิดว่าผมไม่รู้ หัวหน้า หวินหงเซิน นี่คือหัวหน้าเคอ สวัสดีครับ หัวหน้าคือ ผมอินหงเซิน ก่อนหน้านี้ได้ยินพ่อเคยพูดถึงคุณ ยินดีที่ได้พบ นั่งเถอะตอนนั้นพ่อของนายเป็นบุคคลยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียง น่าเสียดายที่เสียไปเร็ว เมื่อกี้อยู่ข้างนอกได้ยินพวกนายพูดถึงสมุดรหัสของปาเกอ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่านายมีมันจริง ก่อนที่ปาเกอร์จะเกิดเรื่อง พักอยู่ห้อง 302 ของโรงแรมเซิ่งซิง พวกคุณเอาภาพวาดของผมไปยืนยันกับเฒ่าแก่ได้ ๆ นายบอกว่าได้สมุดรหัสผ่านมาแล้วกุญแจล่ะ ถูกคนญี่ปุ่นเอาไป คน แล้ว คนนี้นายเคยเห็นไหม หัวหน้าคือ ในใจคุณน่าจะรู้ดี ร่วมมือกับผมเราจะได้ผลประโยชน์ทั้ง2 ฝ่าย ถ้าคุณถ่วงเวลาไม่ยอมตกลง ก็เพราะคิดว่าผมข่มขู่คุณ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองหรือคุณ ก็จะรู้สึกเสียหน้า ดังนั้น วันนี้ผมเลยมายอมอ่อนข้อให้ งั้นพวกเราก็ถอยคนละก้าว พวกเราไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับคุณ ต่อให้ไม่มีคุณ ฉันก็สามารถเอาข้อมูลกลับมาได้ แน่นอนว่าคุณทำได้ แต่ว่ามันจะทำให้คุณเสียเวลามาก จุดประสงค์ที่นายกลับมาฉางซาคืออะไร ปัญหาตอนนี้ต่อให้ผมพูดไปคุณก็ไม่มีทางเชื่อ คุณไปตรวจสอบเองเถอะ รอวันไหนตรวจสอบชัดเจนแล้ว คุณจะเชื่อว่าผมจริงใจ คุณอย่าอวดดีนัก ต่อให้เรื่องไปถึงประธานกรรมาธิการ คุณก็ต้องเอาสมุดรหัสออกมา ถ้าคุณไม่ให้ ก็แสดงว่าคุณมีปัญหา ได้ ฉันจะให้ความจริงใจกับนายก่อน ยกเลิกการจับตาดูตระกูลอิน ยกเลิกประกาศจับพวกเขา2 พี่น้อง เป็นยังไง จริงใจมาก แต่ว่าต้องปล่อยมีหลานด้วย เดิมทีสมุดรหัสของปาเกอร์ใส่รหัสไว้เธอจะช่วยผมไขรหัสได้ ไม่มีปัญหา ความจริงใจของฉันได้เอาออกมาแล้ว หวังว่าจะได้เห็นความจริงใจของนายนะ หน่วยข่าวกรองทางทหาร คุณลงโทษเธอเหรอ นั่นเป็นวิธีต่ำช้า ฉันไม่ทำหรอก แล้วทำไมเธอเป็นแบบนี้ เธอไม่ยอมพูดอะไรเลย อาจจะเพราะกลัวเลยคิดฆ่าตัวตาย ขอบคุณที่ออมมือ ลาก่อน นายท่าน ข่าวดีค่ะ โอกาสระบายอารมณ์ของคุณมาแล้ว ระบายอารมณ์อะไร หลินหงฉีไงคะ คุณดูสิเรือที่ไปส่งที่เซี่ยงไฮ้กลับมาแล้ว ข่าวหนังสือพิมพ์เซี่ยงไฮ้เมื่อไม่กี่วัน ธนา ก่อ คาร น แห่งประเทศฝรั่งเศสโอนทุนสำรองไปให้กับธนาคารกลาง เพื่อสนับสนุนความรุ่งเรืองในเอเชียบูรพา ฉันรอวันนี้มานานแล้ว นี่เรียกว่า
รนหาเรื่อง ก็ต้องรับกรรมเอง โรงพยาบาลทหารบาดเจ็บ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพื่อนของมีหลานจะดูแลเธอเอง สิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่การดูแล แต่เป็นความปลอดภัย เธอตกใจมากเลย พี่ หน่วยข่าวกรองไม่ประกาศจับพวกเราแล้ว เราต้องรีบจัดการเรื่องงานศพพ่อ ใช่ บ้านตระกูลหวิน มู่จือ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 กลับบ้านก็ดีแล้วมู่จือลูกชายของฉัน เห็นหรือยัง หวินมู่จือขายชาติเพื่อผลประโยชน์ ต่อไปพวกคุณต้องระวังนะ ชุดหนึ่งขอชุดหนึ่ง คบคิดกับคนญี่ปุ่น เป็นคนขายชาติแท้ ขายชาติจริงเหรอ ๆ เนี่ย มาชาวบ้านทั้งหลาย โอ้ มาดูกันหน่อย มา แบบนี้ได้ไงอ่ะ ต่อไปพวกคุณต้องระวังหน่อยนะ หวินมู่จือเป็นคนขายชาติ ฟังกันหน่อย พ่อแม่พี่น้องชาวฉางซาฟังกันหน่อย หวินมู่จือ ขายชาติเพื่อผลประโยชน์สมคบคิดกับคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนขายชาติ พ่อแม่พี่น้องชาวฉางซาหวินมู่จือเป็นคนขายชาติ ทุกคนรีบมาดูเร็วทุกคนต้องฟัง พ่อแม่พี่น้องชาวฉางซาทุกคนต้อง ขอ ฟัง เตือนนะ ที่นี่คือโรงเรียน อย่ามาพูดเหลวไหลที่นี่ หวินมู่จือสมคบคิดกับคนญี่ปุ่นหวินมู่จือขายชาติ เขาเป็นคนขายชาติ เขาเป็นคนขายชาติ ทุกคนดูหนังสือพิมพ์ในมือของพวกคุณหวินมู่จือขายชาติเพื่อผลประโยชน์ ไปแปลตรงนี้อีกหน่อยนะ ชาวบ้านทั้งหลาย มาดูกันหน่อย หวินมู่จือขายชาติเพื่อผลประโยชน์ ต่อไปพวกคุณต้องระวังนะ หวินมู่จือ ไอ้คนขายชาติ พูดอะไรเด้อพูดอะไร นี่ใครน่ะ นี่ครอบครัวของหวินมู่จือไอ้คนขายชาตินี่ ไหนว่าอะไรนะ ไอ้พวกนี้มันชั่วทั้งโคตร มันต้องขายชาติด้วยแน่ ต้องใช่อยู่แล้ว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี่นา นายอย่าพูดเหลวไหล จะหาเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวอาจให้ฟันหักเลย ๆหนังสือพิมพ์ออกมาแล้วตระกูลหวินของพวกนายขายทองคำให้คนญี่ปุ่นอะไม่ใช่ขายชาติ พูด นะ จาเหลวไหล ฉันจะบอกนายให้นะ พวกนายรีบฉีกของพวกนี้ทิ้งซะ ได้ยินไหม ต่อไปฉันเจอนายอีก ฉันจะอัดนายให้ลืมแม่เลย ฉันไม่ฉีก ไปฉีกซะ ไม่ฉีก ฉีกซะ ไม่ฉีกกลางวันแสกคิดจะฆ่าคนปิดปากเหรอฮะ เรื่องเร็วๆที่บ้านนายทำสักวันกรรมจะตามสนอง เฮ้ย อัดมัน ไปสิฝากไว้ก่อนเถ เข้า อะ ไปสิ ไปเร็ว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 ไป คุณป้าครับ เชื่อผมนะครับ สักวันหนึ่ง มู่จือจะได้รับชื่อเสียงที่เขาควรได้ มู่จือ ไม่สนใจเรื่องนี้หรอก นายดูต้นไม้นี่สิ มู่จือเขาปลูกเอาไว้ตอนที่ออกจากบ้าน แต่ตอนนี้ล่ะ ต้นไม้ยังอยู่ แต่คนกลับจากไปแล้ว สุสานบรรพบุรุษตระกูลหวิน
หลุมศพของหวินมู่จือ ตู้เจียเหยียน พ่อ หวังว่าพ่อจะได้ไปอยู่ในโลกใหม่ที่ไม่มีสงคราม ที่นั่น พ่อเป็นนักกวี และท่องโลกได้อย่างสง่างาม อาหยานทองคำล็อตนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ฉันบอกนายได้แค่ว่า ทองคำล็อตนี้ไปในที่ที่มันควรไป อนาคตจะมีประโยชน์ในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ฉันยังพูดออกมาไม่ได้ เพราะว่ามีคนเกี่ยวข้องมากเกินไป ถ้าถูกเปิดเผย จะเป็นอันตรายถึงชีวิตของคนมากมาย แต่หงเซินนายต้องรู้ว่า ก่อนที่พ่อของนายจะทำเรื่องนี้ ก็ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์และชื่อเสียงเลย แต่ประวัติศาสตร์ ไม่ช้าก็เร็วจะต้องให้คำวิจารณ์ยุติธรรมกับเขา จริงสิ คุยกับหน่วยข่าวกรองไปถึงไหนแล้ว ถึงแม้ว่า พวกเขาจะยกเลิกการจับกุมและจับตาดูผม แต่ถ้าให้พวกเขาเชื่อใจผมจริง ๆ เกรงว่าคงจะไม่ง่ายขนาดนั้น ฉันว่า ถึงเวลาให้ของขวัญพบหน้ากับพวกเขาแล้ว พูดถึงฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์เหรอ ในใจนายก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนี่ เขาสูบซิก้ายี่ห้อพันธุ์ซิก้าแบบนี้แพงมาก คนทั่วไปสูบไม่ไหว ดังนั้นเขาน่าจะเป็นคนสังคมระดับสูง มีฐานะทางสังคมไม่เลว อาหยาง เอ๊ะ เสี่ยวฉีเหรอมานั่งสิ เป็นยังไงบ้าง คุณย่าหลับแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าคุณย่าเธอซีดเซียวขึ้นเยอะเลย พวกนายสองคน ช่วงนี้ต้องอยู่เป็นเพื่อนเธอให้มาก ให้เธอสบายใจหน่อย อ๋อจริงสิ คืนพรุ่งนี้ฉางซา มีงานเลี้ยงระดมทุนที่โรงแรม ผู้นายสองคนจะไปไหม แน่นอนว่าต้องไป ฆาตกรคนนั้น เป็นไปได้มากว่าจะได้รับเชิญ เอาอย่างผมอยากไปพบเขา แต่ว่า ตอนนี้ข่าวลือของพ่อนายแพร่ไปทั่ว ฉันกลัวว่าถ้าพวกนายไปแล้ว จะถูกคนมากมายพูดจาเสียดสี ตระกูลหวินของพวกเราไม่เคยกลัวข่าวลือ ยิ่งเป็นสถานการณ์แบบนี้ ก็ยิ่งต้องไป ดี สมแล้วที่เป็นลูกหลานตระกูลหวิน บ่ายวันนี้ฉันจะให้คนส่งบัตรเชิญมาให้พวกนายนะ เข้ามา อาจารย์คะ วินหงเซินติดต่อฉันมาแล้ว เขาบอกว่าหากฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์เจอแล้ว เป็นคนสังคมชั้นสูงสูบซิก้ายี่ห้อพันช์เขาแนะนำให้เราเข้าร่วมงานเลี้ยงระดมทุนคืนพรุ่งนี้ไปลองเสี่ยงดู เธอไปแทนฉัน ฉันไปแทนคุณเหรอคะ ไม่เหมาะมั้ง ถ้าจะไป ก็ต้องให้รองหัวหน้าไปแทนคุณ เธอไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่มีอะไรที่ไม่เหมาะสม เราจูไม่ถือสาหรอก ก็ได้ค่ะ งั้นฉันจะไป มีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากคุยกับเธอ ว่ามาเลยค่ะ ฉันอยากให้หงเซินเข้าร่วมโดยข่าวกรอง แต่เขายังมีข้อสงสัยอีกมาก คนอย่างพวกเราจะไม่มีจุดน่าสงสัยได้ยังไง อยู่ในที่มืดมิดนานเข้าต้องเปื้อนฝุ่นนะ ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เขาคิดนำหน้าเธอทุกอย่างทำให้เธอเสียหน้ามาก แต่ตอนนี้เป็นช่วงต่อต้านญี่ปุ่น พวกเราต้องการคนเก่งอย่างเขา เขาไม่เพียงฉลาด แต่เขาคิดนอกกรอบ เขาเป็นต้นกล้าที่ดีในการเป็นสายลับ ฉันเข้าใจแล้ว คุณวางใจได้ ฉันจะอยู่กับเขาอย่างสันติ แน่นอน คนฉลาดอย่างเขาก็ไม่มีทางสงบเสงี่ยมแน่ เธอจับตาดูเขาหน่อยนะ ค่ะ ห
วิธีการเขียนรหัสของแต่ละคนล้วนซ่อนตัวเองในอดีตเอาไว้ เฮ้ดึกดื่นขนาดนี้เนี่ยเอากระเป๋าเดินทางมาทำไม ผมขายรหัสของปาเกอร์ไม่ค่อยราบรื่นเลยอยากดูของเขาหาแรงบันดาลใจ อ๋อ นี่เป็นของของคนอื่น พวกเราดูโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ค่อยมีมารยาทนะเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เรื่องพิเศษก็ต้องจัดการเป็นพิเศษ จะทำพังล่ะ พี่วางใจเธอะมีหลานเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม ไอ้ยา2 วันนี้มันวุ่นวายเกินไป ฉันลืมเธอไปเลย เอาแบบนี้ คืนนี้นายดูให้เสร็จพรุ่งนี้ฉันจะเอามันคืนให้มีหลาน ยังไงนี่ก็เป็นของที่พ่อเธอทิ้งเอาไว้ พี่วางใจเธอะ 爱情。